สวัสดีวันอาทิตย์คือว่าวันว่างทำวันว่างให้มีประโยชน์แก้วเรายังไม่ได้ใส่อะไรก็ยังเป็นแก้วเฉยๆพอใส่น้ำหวานเขาก็มีประโยชน์แล้วใส่น้ำถ้ามันมีแก้วก็ลำบากเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ก็เลยทำเป็นวันว่างสักวันหนึ่งหลวงพ่อก็ให้ยาหมายความว่ายาบำรุงหัวใจยาบำรุงหัวใจนี่สำคัญพอใจมันกวัดแกว่งไปก็มียาชนิดหนึ่งที่เรียกว่ายาหอมอะไรต่างๆนี่ฉันเข้าไปก็สบายแต่อันนั้นเป็นยาภายนอกสำหรับหลวงพ่อจะให้นี่เป็นยาภายในยาภายในตัวลึกตัวสำคัญที่สุดความโกรธความโมโหความผูกพยาบาทความอาฆาตความจองเวรอะไรต่างๆนี่มันอยู่ที่หัวใจทั้งนั้นนิดหนึ่งถ้าหงสุรีนี่ก็อยู่ที่หัวใจเก็บไว้หมดทีนี้เก็บเขาไว้มากนักพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงว่าพระราหะเวปัญจขันธาพระราหะโรจะปุคโลพระราดานังทุกขังโลเกพระรานิเคปนังทุกขังนิเคปิสวะครุงรังปุญญังปุรังอนาริยะสมุหังเอาว่าไปตามเรื่องว่าทุกอย่างถ้าไม่มีใจเสียแล้วก็ไม่มีโกรธไม่มีพยาบาทไม่มีโลภไม่มีหลงพอมีใจเขาแล้วก็มีแล้วมีโกรธมีไม่โกรธมีชอบใจมีเสียใจอะไรต่างๆพอเราได้ของมาก็ที่พอใจก็ชอบใจพอได้ของมาไม่ได้อยากใจก็โกรธเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนว่าให้ทำใจให้สงบให้ทำใจให้มีสมาธิเมื่อทำใจให้มีสมาธิแล้วใจก็จะทำให้เกิดความเอิบอิ่มความชุ่มชื่นความซาบซึ้งความประทับใจอะไรต่างๆเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นนี่มันสบายมากเหมือนกันกับคนกำลังหาของหนักๆเนี่ยมันไม่ค่อยไหวแต่พอปลดของหนักออกแล้วเหลือแต่กระบุงเปล่ามันก็สบายแต่ไม่มีอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในการที่เราจะใช้ยาชโลมหัวใจของเรานี่ไม่มีอะไรจะเป็นดีกว่าพุทธโอสถธรรมโอสถสังฆโอสถพระพุทธเจ้าเป็นยาพระธรรมเป็นยาพระสงฆ์เป็นยายารักษาได้ผลฉับพลันถ้าโยมรักษาถูกต้องแล้วจะได้ผลฉับพลันได้
ได้ฉับพลันเลยพอเวลามันยุ่งขึ้นมานึกพุทโธทีเดียวมันหายยุ่งพอหายยุ่งเราก็เรียกว่าหายโรคได้ของดีมาแล้วของโยมลองคิดดูเองก็แล้วกันว่าเมื่อเราได้ภาชนะใส่เงินใส่ทองใส่สิ่งของที่มีค่าได้มาแล้วแก้วหรือภาชนะนั้นก็ใสสะอาดไปด้วยถ้ามันได้ผงธุลีสิ่งสกปรกโสโครกสิ่งที่ไม่ดีเอามาแล้วก็เก็บเอาไว้ใส่กระป๋องหัวใจไม่ก็เลยไปกันใหญ่เอาออกยากล้างไม่ค่อยหมดเพราะฉะนั้นท่านจึงแนะนำว่าเทศนาไม่ใครเทศได้ก็เทศอธิบายธรรมะน่ะก็เรียกว่าเทศเพราะฉะนั้นผู้ที่ไปเรียนสักครูสมาธิกันอย่างที่หลวงพ่อสร้างหลักสูตรไว้นี่พาไปกันไปเรียนสมาธิกันก็กลายเป็นครูเลยกลายเป็นอาจารย์นะได้สอนพอได้สอนแล้วนี่มันใจมันสบายสบายเพราะว่าได้ช่วยคนอื่นเมื่อได้ช่วยคนอื่นแล้วมันก็รู้สึกสบายใจเมื่อสบายขึ้นมาแล้วนี่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันสบายได้ยังไงแต่พอเรานึกพุทโธได้แล้วนี่มันก็สบายได้จริงๆด้วยจิตเป็นสมาธิพอจิตเป็นสมาธิจิตก็ผลิตพลังจิตพอจิตผลิตพลังจิตก็แทรกซึมเก็บไว้ที่จิตก็อยู่ในที่จิตของเราไม่หายไปไหนอันนี้เป็นตัวประการที่มีความสำคัญในชีวิตของคนเรานี่เมื่อเรามาเกิดพอดีมาเกิดทันศาสนาพระพุทธเจ้ามาเกิดทันเราก็ได้ของได้ยาที่โอสถที่ดีที่สุดก็คือชำระล้างของที่ไม่ดีมีอยู่ในร่างกายของเรานี่อยู่ในจิตใจนี่ก็ล้างออกให้หมดก็เรียกว่ายารักษาโรคไปเป็นอย่างนั้นพุทธโอสถังพุทธมังวรังธรรมโอสถังพุทธมังวรังสังฆโอสถังพุทธมังวรังก็แก้ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้โรคทางใจนี่มียาเม็ดเดียวแก้ได้สารพัดโรคเมื่อนึกพุทโธไปแล้วสิ่งที่มันเป็นขยะก็เรียกว่ากองขยะที่เราเก็บเอาไว้ในใจมันเยอะเราเอาออกไปไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นแบคทีเรียเป็นโรคระบาดโรคทางใจแต่ถ้าหากว่าเราได้พุทโธเราได้สมาธิเป็นเครื่องอยู่แล้วไม่ลำบากแล้วเพราะว่านึกพุทโธไม่ใช่ว่าจะต้องใช้ความสามารถอะไรมากมายนักเราสามารถทำได้ทุกคนนึกพุทโธได้ทุกคนเพราะฉะนั้นเราเองเป็นผู้ที่ปรุงยาให้ตัวเราเองคนที่ปรุงยาไม่เป็นก็เลยเอาสารพิษใส่เข้าไป
ก็เลยยิ่งแย่ใหญ่แย่มากแต่สาหัสว่าเราเอายาเข้าใส่มันก็ผ่อนลดหายไปผู้ความลำบากลำบนอะไรต่างๆขมขื่นก็หายไปด้วยแล้วก็ไม่ใช่ง่ายยากอะไรเลยง่ายนิดเดียวเข้าห้องแล้วก็นึกพุทโธเสียแล้วพวกอารมณ์ต่างๆมันมีแย่อยู่ที่ในตัวของเราเนี่ยอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วอะไรต่างๆนี่มันก็เกิดขึ้นมาเองมันเพราะว่าเรามีเชื้ออยู่แล้วพอมีอารมณ์เข้ามากระทบมันก็เลยติดเชื้อพอดีเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงแสดงว่าราคะกินาโทสะกินาโมหกินาที่พระองค์ทรงแสดงในอาทิตตปริยายสูตรว่าราคะกินาความชื่นชมอะไรที่ผิดทางโทสะกินาก็ความโกรธโมโหฉุนเฉียวโมหกินาก็ความหลงไม่รู้จริงก็เลยเกิดเป็นสุรีพอเกิดเป็นสุรีแล้วมันก็ฝังรากพอมันฝังรากได้แล้วทีนี้เราแก้ยากเพราะว่ามันฝังรากลึกแต่ทีนี้ถ้าเรามีสมาธิซะการฝังรากของราคะกินาโทสะกินาโมหกินามันก็ฝังรากลงไปไม่ได้เมื่อฝังรากลงไปไม่ได้ต้นมันก็พอมันก็อยู่กันได้อย่างสุขสบายดีอย่างนี้เป็นต้นเพราะการที่มีความพุ่งซ่านหรือมีสุรีอยู่ที่จิตของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ก่อความวุ่นวายให้แก่จิตใจของตนเพราะเราทำสมาธิได้มันก็ดับความวุ่นวายทั้งหลายได้ดับแล้วจริงๆด้วยไม่ใช่แกล้งพูดเพราะว่าการที่จะพบของจริงได้นั้นก็ต่อเมื่อเราทำเองเราจะไปให้คนอื่นทำแทนเราไม่ได้เราต้องทำเองเมื่อความโกรธเกิดขึ้นเราจะแก้ไขยังไงความโลภเกิดขึ้นจะแก้ไขยังไงความหลงเกิดขึ้นจะแก้ไขยังไงเราก็สามารถแก้ได้เพราะว่าเราแก้อยู่ทุกวันตื่นเช้าขึ้นมากลางวันก็ดีเย็นก็ดีพวกของสุรีต่างๆที่มันก็กินอยู่ที่จิตใจของเรานี่มันก็จะแสดงฤทธิ์แต่มันแสดงฤทธิ์ไม่ออกเพราะว่ามีคำบริกรรมเรียกว่าคำว่าพุทโธจึงเป็นคำที่มีความศักดิ์สิทธิ์เมื่อคนอื่นเขาไม่รู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์อันนี้มีอยู่ในตัวของตนเองแล้วเราก็ไปบอกเขาบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ความเยือกเย็นความชุ่มชื้นความเอิบอิ่มความประทับใจมันจะเกิดขึ้นนะถ้าหากว่ากำจัดอารมณ์พวกนี้ได้แล้วก็เมื่อเวลาที่มาทำสมาธิมันก็เป็นเช่นนั้นแก้ไขได้เมื่อแก้ไขได้แล้วเราก็รู้จักหนทางรู้จักวิธี
เกิดความชำนาญเพราะว่ากิเลสเหล่านี้มันอยู่ในตัวของเรานี่มันไม่ใช่ออกไปเองได้มันต้องมีธรรมะเป็นเครื่องขจัดเมื่อเรามีธรรมะเป็นเครื่องขจัดแล้วมันจะมาเท่าไหร่เราก็ไม่กลัวแล้วเมื่อมันมีความโลภมาก็แก้เมื่อมันมีความโกรธมาก็แก้เมื่อมันมีความหลงมาก็แก้เราได้เครื่องแก้เพราะฉะนั้นในธรรมะทั้งหลายแลที่เราว่ากันได้สดับสับฟังพระธรรมเทศนาได้สดับสับฟังเรื่องการทำสมาธิแล้วก็จะเป็นผลเป็นประโยชน์ที่หาประมาณไม่ได้คือมาประมาณไม่ได้เราจะเอาอย่างของอื่นมาแก้ไขไม่ได้เพราะว่าไม่สู้กันจะเอาไฟไปใส่ไฟมันก็ไปกันใหญ่แต่ว่าเมื่อมีไฟเกิดขึ้นก็เอาน้ำดับมันแล้วมันก็แก้ไขได้น้ำก็ต้องพอน้ำน้อยก็สู้ไฟไม่ได้แต่น้ำมากก็ดับไฟได้ดับไฟเมื่อดับไฟได้ความเย็นก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำสมาธิจึงเป็นเรื่องที่สมควรแก่การที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นให้จงได้แล้วก็การที่เราจะสร้างสมาธิให้เกิดขึ้นมาให้ได้นั้นก็ไม่ใช่ยากไม่ต้องลงทุนอะไรเพียงแต่ว่าในพุทโธขึ้นมาในใจเท่านั้นมันก็ปรากฏเป็นยาวิเศษขึ้นมาแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เป็นโชคดีที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์และเป็นคนถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสุนัขสุกรไปเกิดเป็นช้างม้างูควายเราก็หมดโอกาสนึกพุทโธไม่เป็นแล้วไม่รู้เรื่องอะไรแล้วแต่นี่เราเกิดมาเป็นคนเมื่อเราเกิดมาเป็นคนเราก็ใช้ธรรมะที่เรียกว่ามนุษยธรรมนี่เมื่อใช้ธรรมะเป็นเครื่องขุดเกลาแล้วมันก็สะอาดเกิดความสะอาดขึ้นเมื่อเกิดความสะอาดขึ้นมาแล้วไม่ใช่สะอาดแต่ตัวเราเท่านั้นสะอาดแก่ครอบครัวสะอาดแก่เพื่อนฝูงสะอาดแก่สังคมทำสังคมให้สะอาดสดใสขึ้นมาเมื่อทำสังคมให้สะอาดสดใสขึ้นมาได้แล้วเราก็อยู่ด้วยกันด้วยความเป็นสุขไม่ใช่เป็นสุขเฉยๆอยู่ด้วยกันเป็นสุขอยู่ด้วยบุญจะเกิดขึ้นในตัวของเราทุกเวลาเมื่อเราคิดถึงพุทโธเมื่อไรมันก็เกิดเป็นบุญกุศลเป็นต้นเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงแนะนำว่าถ้าอยากได้รับความสุขจริงๆแล้วก็พากันมาเรียนสมาธิเราเรียนเสร็จแล้วเรารู้แล้วเราก็สอนคนอื่นต่อไปเมื่อเป็นเช่นนั้นวงการของสมาธิก็จะกว้างออกไป
เมื่อยิ่งสมาธิกว้างขวางออกไปมากเท่าไรความสุขก็เกิดขึ้นแก่มวลมนุษย์มากเท่านั้นความสุขที่เกิดขึ้นแก่มวลมนุษย์ที่เรียกว่าสมาธินี่เป็นความสุขที่ถาวรไม่ใช่เป็นความสุขแต่เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวชาติหน้าต่อไปก็ตามส่งผลให้แก่เราก็สามารถที่จะสร้างความดีเหล่านี้ขึ้นมาได้ด้วยศรัทธาเพราะว่าการที่เราจะทำสมาธินั้นก็จะต้องทำด้วยศรัทธาความเชื่อมั่นศรัทธาความเชื่อมั่นเมื่อศรัทธามันถอยเมื่อไรมันก็จะทำให้จิตใจของเราลดลงหลังขึ้นเมื่อศรัทธาของเรายังเต็มเปี่ยมก็สามารถที่จะส่งเสริมให้จิตของเรานี่สะอาดผ่องใสเมื่อจิตสะอาดผ่องใสแล้วเราก็ทำธรรมะได้ปฏิบัติธรรมะได้จะรักษาศีลก็ได้จะสมาทานศีล5ศีล8ศีล10อะไรก็สุดแล้วแต่เมื่อทำขึ้นมาแล้วถ้าทำขึ้นมาแล้วก็เป็นของเราแน่นอนถ้าเราทำศีลขึ้นมาศีลก็อยู่ที่ตัวเราเมื่อเราทำสมาธิขึ้นมาสมาธิก็อยู่ที่ตัวเราเมื่ออยู่ที่ตัวเราแล้วมันก็ง่ายขึ้นสิ่งที่ง่ายๆเหล่านี้เราควรจะเข้าใจว่าไม่ใช่ง่ายสำหรับคนที่ไม่มีศรัทธาคนที่ไม่มีศรัทธาเนี่ยก็ได้อยู่ติดกันกับศูนย์สมาธิก็ไม่รู้เรื่องว่าสมาธิเป็นยังไงเพราะว่าไม่สนใจเมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ทิ้งโอกาสในโอกาสที่มันจะได้ศีลสมาธิปัญญาแก่ตนก็ไม่ได้สักหน่อยมัวจะไปเรียนทางอื่นถ้าเป็นเด็กก็พากันเล่นในทางเสียหายทำความหนักใจให้แก่ผู้ปกครองอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่เราได้มาหาเหตุที่เราพากันปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ก็ถือว่าเราได้พบของจริงอันนี้เราจะหาได้จากการทำสมาธิเพื่อให้ไปถึงจับตัวแก่นสารให้ได้พบแก่นสารพระพุทธเจ้าตรัสว่าการทำศีลสมาธิปัญญาเนี่ยทำให้เกิดกุศลธรรมที่แก่นสารหมายความว่ายืนยาวตามอายุเราถึงแม้ว่าเราจะไปเกิดในที่ใดชาติใดชั้นใดบุญกุศลเหล่านี้ที่เราทำนี่ก็ยังจะติดสนตามตัวเราไปให้ตัวเรานี่ถูกชำระสาสางจากสิ่งสกปรกโสโครกที่เรียกว่าตัวกิเลสต่างๆท่านทั้งหลายเมื่อยังกิเลสยังไม่เกิดขึ้นก็ยังไม่รู้ฤทธิ์มันหรอกแต่ถ้ากิเลสมันเกิดขึ้นเมื่อไรเราจะรู้ฤทธิ์พอกิเลสเกิดขึ้นแล้วอยากจะไปฆ่าคนอยากจะไปทำร้ายคนอื่นนี่ตัวสำคัญ
มื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องรู้ว่าอันนี้คือกิเลสปล่อยให้มันครอบงำอยู่โดยที่ไม่ละไม่วางเลยไม่จะเกิดภาระหนักอย่างที่พระองค์แสดงพุทธังสรณังคัจฉามินาเตขันเมจันติอปายภูมิงเมื่อบุคคลมาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็ให้ผลแก่ท่านทั้งหลายเป็นบุญเป็นกุศลที่จะเพิ่มพูนพัฒนาจิตใจนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นวันนี้ได้10พรุ่งนี้ก็ได้15ต่อไปก็ได้20มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยบุญกุศลที่เราทำนะอย่าได้ไปคิดว่าทำแล้วสูญเปล่าทำแล้วก็ยังจะเป็นของเราที่ตนจับตัวเราไปสามารถที่จะช่วยเราได้ในขณะที่เราพากันทำอยู่เช่นนี้เราก็ต้องพบความไม่ดีต่างๆที่มันจะเข้ามาหาใจเราเนี่ยเยอะทีเดียวแต่ว่าเรามีธรรมะเป็นเครื่องขจัดแล้วเราก็ได้กำไรธรรมะต่างๆนี้จะใช้คำว่าเป็นหลักฐานเป็นรากฐานที่จะให้พวกเรานี้ได้เดินไปสู่หนทางที่ถูกต้องเมื่อเดินไปสู่หนทางที่ถูกต้องแล้วเราก็ไม่ต้องคุยกันมากคุยกันนิดเดียวก็รู้เรื่องแล้วว่าเราจะต้องทำยังไงอย่างนี้เป็นต้นแต่เราจะต้องเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคนเรานี่เกิดมาแล้วต้องแก่แล้วต้องตายนะตายไปใส่ร่างกายใจไม่ได้ตายตามไปด้วยเมื่อเป็นเช่นนั้นบุญกุศลที่เราทำนั้นก็จะไปส่งผลให้แก่เราในเมื่อเราตายไปแล้วเพราะฉะนั้นในการที่จะดำเนินการส่วนกุศลต่างๆที่เราคิดเอาไว้ก็อย่างนี้เองเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วหนทางที่เราจะเดินไปสู่ที่สุดของทุกข์ก็มีเป็นธรรมดาเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าแต่ก่อนพระองค์ก็เป็นคนธรรมดาแต่พอพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็เปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไปได้ด้วยเหตุใดด้วยเหตุที่ว่าพระองค์ยังต้องการห่วงใยให้พุทธบริษัทที่จะต้องหลงจมอยู่ในกิเลสพระองค์ก็จะช่วยรื้อสัตว์คนสัตว์ต่างๆเหล่านี้ให้พ้นไปจากกิเลสเราพูดอย่างนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่เหลือวิสัยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยเป็นสิ่งที่มีวิสัยที่พวกเราจะทำได้ทุกอย่างที่อันเป็นกุศลเหล่านี้เห็นทันตาอย่างการทำสมาธิคนที่ทำบุญทำกุศลทำสมาธิมาสิชาติก่อนมาถึงชาตินี้
ก็ได้เร็วสมาธิก็เป็นเร็วไม่เหมือนกับคนที่ไม่เคยทำสมาธิคนไม่เคยทำสมาธิก็เรางมงายไปแต่ถ้าหากว่ามาทำสมาธิได้ก็สามารถมีบทยืนยันว่าพวกเราได้สร้างสิ่งที่ถาวรให้แก่ตัวของพวกเราแล้วอย่าได้ไปคิดว่ามาที่วัดธรรมมงคลที่สถาบันพลังกิจานุภาพแล้วก็จะได้ดีเลยมาแล้วก็ต้องปฏิบัติเมื่อปฏิบัติไปก็รู้เองว่าเราได้แล้วแต่ก่อนเราไม่ได้เช่นนี้เวลานี้เราได้แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อได้เป็นกอบเป็นกลวยขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอย่าไปลืมเราก็จะได้สร้างสมาธิที่เราได้ทำอยู่เวลานี้ให้เข้าใกล้ไปยิ่งขึ้นยิ่งทำเท่าไรก็ยิ่งใกล้บรรลุข้อสำคัญอยู่ที่ตัวของเราพยายามที่จะบำเพ็ญสมาธิศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นเมื่อทำเป็นนิสติดนิสัยทำเป็นนิสแล้วบุญกุศลเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นทุกวันเมื่อเกิดขึ้นทุกวันแล้วมันก็สะสมเมื่อสะสมแล้วมันก็มากขึ้นเมื่อมากขึ้นแล้วก็ทำประโยชน์ได้ให้แก่เราได้รับประโยชน์ทุกส่วนหน้าการได้รับประโยชน์จากสมาธิที่เรามาทำสมาธินี้ก็เพราะมีผู้นำที่ถูกต้องมาถึงเวลาก็มาดำเนินการถึงเวลาก็พากันมานั่งสมาธิภาวนาสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มเติมขึ้นมาเองเมื่อเติมขึ้นมามากขึ้นเราก็กลายเป็นคนบรรลุหลวงพ่อก็ว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็จึงมีชีวิตอยู่มาจนถึงวันนี้มันได้พาญาติโยมทำสมาธิให้มีศรัทธาให้มีความเชื่อมั่นที่เราดำเนินการอยู่ว่าสามารถเป็นพาหนะนำเราไปสู่ที่สุดจริงๆเพราะว่าตัวอย่างมีอยู่แล้วทั้งอนาถบิณฑิกเศรษฐีทั้งนางวิสาขาทั้งสาวกต่างๆที่ท่านมาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ก็ได้รับผลอันพิเศษผลพิเศษอันนี้ไม่มีใครซื้อเอาได้ใครก็จะมีเงินล้านเงินแสนขอซื้อสมาธิหน่อยซื้อไม่ได้อยากได้สมาธิแล้วทำเองยิ่งทำก็ยิ่งมากก็เรียกว่าภาวิโสภาหุริกโสจะเดินให้มากก็ทำให้มากเมื่อได้ทีแล้วเราจะรู้เองว่าเราได้เดินทางที่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าหนทางกลางมัชฌิมาปฏิปทาหนทางกลางพอดีหนทางกลางคือหนทางพอดีเราได้ทำมาแล้ว
เราได้แล้วสมาธิก็ได้แล้วศีลก็ได้แล้วทานก็ได้แล้วเราได้ทั้งหมดเหล่านี้เพราะใครเพราะศรัทธาของตัวของเราเองเมื่อศรัทธาแล้วก็ทำตามศรัทธานั้นก็บังเกิดผลยิ่งใหญ่ไม่ใช่ผลธรรมดานางวิสาขานะแต่ก่อนก็เป็นคนเหมือนเราธรรมดาเนี่ยแต่กลับกลายเป็นพระอริยเจ้าก็เพราะอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เองสวัสดี